ไม่บอกพวกคุณว่านะฮะคนที่เขาเลิกกับคุณมีหลายเหตุผลและที่สำคัญไม่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเขาทักมาเขาต้องการให้คุณอยู่ในเกมของเขาเรามาดูกันว่าเหตุผลไหนของคนที่เลิกกับเราตัดสินใจทักมาแต่แน่นอนครับคุณรู้อะไรหรือเปล่าว่าเวลาที่คุณเพิ่งถูกบอกเลิกไปนะโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวหรือว่าโดยที่คุณเป็นฝ่ายเสียใจมากที่สุดนะคุณกำลังอยู่ในเกมเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวแน่ๆเพราะว่าคุณยังคงถูกควบคุมด้วยความรู้สึกของเขาตอนนี้อย่างแรกนะที่ผมจะบอกพวกคุณนะสิ่งที่เขาอยากจะทักคุณก็คือเป็นการซาวเช็คนี่แหละที่คุณจะรู้ว่าอะไรทำให้เขาอยากทักคุณซาวเช็คด้วยเหตุผลดังนี้4ข้อครับผมนะฮะข้อแรกครับผมนะฮะรู้สึกผิดอยากรู้เราเป็นยังไงบ้างเราไปต่อได้ไหมเขารู้สึกว่าเขาผิดนะอย่างที่2ครับผมอย่างที่2คือเหงาและเบื่อเขาอาจจะเลิกกับเราเพราะเขาอยากใช้เวลากับตัวเองอยู่กับเพื่อนอะไรก็ตามแต่ตอนนี้เขาเริ่มเบื่อในสิ่งที่เขาตัดสินใจข้อ3ครับผมอันนี้คนละแบบเขาโกรธคุณเหมือนกับว่าคุณผิดทำอะไรที่ไม่ถูกใจเขาแน่นอนครับบางทีเราอาจจะพูดจารุนแรงกับเขาแล้วอาจจะลงเสียใส่เขาจนในที่สุดเขาก็เลยตัดสินใจบอกว่างั้นเราจบกันเถอะถ้านิสัยของเธอมันเปลี่ยนไม่ได้และฉันทนไม่ไหวมานานแล้วฉันเตือนเธอมา 3-4 รอบเธอก็เป็นเหมือนเดิมขอจบความสัมพันธ์จริงเท่านี้แล้วกันและเขาทักคุณมาเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเคสนี้เขาทักคุณมาเขาอยากเห็นว่าคุณรู้สึกหรือยังคุณเจ็บคอไหมในสิ่งที่เขาได้สั่งสอนคุณ4ครับผมนะแค่คิดถึงแต่ไม่ต้องการกลับมาคืนดีนะแค่คิดถึงคิดถึงอาจจะเป็นฐานะคนรู้จักคิดถึงในฐานะของเพื่อนคุณนะครับเขาก็แค่คิดถึงนะฮะทั้ง4หัวข้อนะเป็นการทักทายคุณที่ถือว่าเบามากและไม่ต้องนับเป็นการกลับมาหาใดๆทั้งสิ้นฮะข้อสุดท้ายถ้าไม่ใช่4ข้อนี้ข้อ5ครับเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณสิ่งสำคัญคือตอนแรกคือเขาอยากจะบอกว่าซาวเช็คก็คือเช็คเสียงว่าคุณยังโอเคกับตัวเขาอยู่หรือเปล่าดังนั้นครับซาวเช็คเป็นอะไรที่จะบอกได้ว่าคุณจะอยู่ใต้อานัตเขาเหมือนเดิมไหมสิ่งหนึ่งนะฮะที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือการที่เปิดรับคนเก่าเข้ามาทันทีโดยที่ไม่ต้องสกรีนอะไรและสิ่งสำคัญผมอยากจะบอกว่าถ้าใครเจอคำถามแบบนี้นะว่าสบายดีหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างนะสิ่งที่มันคือคุณต้องให้ในสิ่งที่เขาเคยให้คุณไม่ได้แปลว่าคุณไปบอกเลิกเขาไม่ใช่เพราะเขาไม่มีผลแล้วเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นคุณให้ในสิ่งที่เขาเคยให้คือให้สถานะที่เปลี่ยนไปครับในเมื่อเขาลดสถานะคุณจากแฟนจากคู่รักเป็นเพียงเพื่อนเพียงคนรู้จักคุณจงให้สถานะเดิมกับเขาเขาบอกพี่น้องคุณจงพี่น้องกับเขาในตอน initial phase อย่าผีผามอย่าดีจัดนิ่งๆนะฮะสถานะไหนเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันฉันแค่เพื่อนเป็นคนรู้จักฉันแค่คนรู้จักมันไม่ใช่การเอาคืนนะขอโทษไม่ใช่การเอาคืนนะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดผมไม่ได้ให้คุณเอาคืนใครแต่นี่เป็นเรื่องจิตวิทยาเรื่อง psychology คุณถอยไปยังไงคุณต้องกลับไปอย่างนั้นหลักการคือเมื่อแต่หากกันยังไงคุณต้องกลับไปณจุดเดิมแต่ถ้าคนที่ไม่บอกอะไรคุณเลยในระหว่างล่ำลาไปมีอย่างหนึ่งที่สำคัญที่คุณควรจะรู้สิ่งที่มันแย่ที่สุดในชีวิตของคุณหากเขาจากไปอย่างไม่มีเหตุผลก็อย่าปล่อยให้เขากลับมาพร้อมกับคำแก้ตัวนะครับโอเคนะฮะมันไม่ควรจะกลับมาเลยฮะคนประเภทนั้นโอเคนะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามกันกับไลฟ์คนนี้และพบไปคราวหน้านะฮะกับไลฟ์ชูเลิฟลาก่อนสุดครับปึ้งจ้า